5 ขั้นตอน Backup และ Restore iPhone ด้วย iTunes ช่วงนี้นะครับ iOS 14 กำลังมาแรงเลยนะครับมีคนพูดถึงเยอะนะครับแล้วก็มีหลายคนเนี่ยเขาเรียกว่าอยากจะไปลองเล่นใช่ไหมครับแต่ก่อนจะไปลองเล่นเนี่ยผมอยากแนะนำให้คุณ Backup ก่อนแล้วก็รู้จักวิธีการ Restore ด้วยนะครับเพราะมีหลายคนนะครับพอไปใช้งานหรือไปเล่นแล้วอยากจะ Restore กลับมาคราวนี้ทำไม่เป็นทำไม่ได้คลิปนี้ครับจะแนะนำวิธีการทำตั้งแต่ติดตั้ง Backup และ Restore ครับไปดูดีกว่าครับเริ่มต้นนะครับขั้นตอนแรกก็คือต้องติดตั้ง iTunes ครับเป็นซอฟต์แวร์ที่จะมาคุยกันในวันนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขั้นตอนการติดตั้งก็ไม่ได้ยากครับก็อยู่ที่คุณใช้งานก่อนเริ่มต้นว่าใช้ OS อะไรครับอย่างเช่นผมใช้ Windows 10 กดตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าใครใช้ Mac หรือในส่วนของ Windows เวอร์ชันอื่นอย่างเช่น Windows 7 นะครับให้กดตรงนี้นะครับก็กดไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีเลือก32 บิตนะครับ64 บิตแต่ในส่วนของผมเนี่ยนะครับผมขอเลือกเป็นที่ตัว Microsoft Store นะครับกดเข้าไปครับของผมเนี่ยก็กดรับเลยนะครับถ้าเป็น Windows 10 ก็กดเปิด Open ตรงนี้นะครับจะทำการติดตั้งในส่วนของแอปพลิเคชันเลยนะครับในส่วนตรง iTunes เข้ามานะครับกด Install ครับเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับกดให้มันเปิดใช้งานเลยครับอันนี้ก็จะคือให้เลือกเลยว่ากดยอมรับเงื่อนไขนะครับจากนั้นเราก็จะได้ iTunes แล้วครับตอนนี้ก็คือหน้า iTunes ของเรานะครับขั้นตอนแรกให้คุณติดตั้ง iTunes ครับมาต่อที่ขั้นตอนที่2ครับก็คือเราจะต้องการทำการแบ็กอัพและเชื่อมต่อนะครับก็คือให้เราหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาครับ iPhone ของเรานะครับแล้วก็ต่อสาย Lightning เข้าไปครับพอเราต่อสาย Lightning มันจะถามเราว่าเราเชื่อถือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไหมถ้าเรากดคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็คือเชื่อถือนะครับมันก็สามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับก็ต้องกดเชื่อถือนะอย่าไปกดไม่เชื่อถือนะไม่งั้นใช้งานไม่ได้นะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่นี่ฮะรูปในส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับมุมด้านซ้ายบนกดเข้าไปนะครับคุณก็จะเห็นรายละเอียดของสมาร์ทโฟนชื่อของเรานะครับหลังจากนั้นเราจะแบ็กอัพข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน iTunes และอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับมันจะมี2การแบ็กอัพนะครับแบ็กอัพแรกก็คือ iCloud กับแบ็กอัพผ่านคอมพิวเตอร์นะครับก็คือ iTunes ให้คุณกดตัวนี้ครับซึ่ง Encrypt เนี่ยให้คุณใส่พาสเวิร์ดที่คุณต้องการตั้งไว้พาสเวิร์ดตัวนี้คุณต้องตั้งไว้ประมาณ8ตัวนะครับพอใส่พาสเวิร์ดเสร็จปุ๊บมันจะให้คุณเนี่ยฮะใส่ในส่วนของรหัสเข้าไปในส่วนของตัวของสมาร์ทโฟนคุณด้วยนะครับคุณก็ต้องใส่ไปปุ๊บนี่จะถึงขั้นตอนแบ็กอัพนะครับในการสำรองข้อมูลนะครับจากนั้นคุณจะเห็นเลยครับว่ามัน iTunes เนี่ยจะสำรองข้อมูลสมาร์ทโฟนเราแล้วนะครับว่ามันทำการสำรองข้อมูลอยู่นะครับอันนี้ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดข้อมูลคุณเยอะนะครับก็ไม่ต้องตกใจตอนนี้เราสำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับมาต่อที่หัวข้อที่3ครับหัวข้อนี้ก็คือการตรวจสอบว่าเราเคยสำรองข้อมูลไว้หรือเปล่าในคอมพิวเตอร์นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะจำไม่ได้เราแบ็กอัพไปนานแล้วเราอยากรู้ไหมว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเราสำรองข้อมูลไว้หรือเปล่านะครับวิธีการง่ายๆครับก็กดไปที่ edit ครับกดไปที่ professional ครับแล้วกดมาที่ device พอกดมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะบอกเลยว่า status ว่าคุณเคยสำรองไปวันไหนบ้างเราเป็นคนที่สำรองข้อมูลบ่อยๆเนี่ยถ้าเกิดเราดูแล้วมันมีหลายอันนะครับเราก็เลือกหัวข้อที่เคยสำรองข้อมูลอันเก่าแล้วกด delete ทิ้งไว้ก็ได้ครับมันก็จะทำให้ไม่สับสนเวลาเรา recovery นะครับนี่นะครับเป็นการตรวจสอบข้อมูลในการสำรองข้อมูลไว้ในคอมพิวเตอร์ครับมาต่อที่ขั้นตอนที่4ครับเป็นขั้นตอนในการตั้งค่าก่อนจะเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เพื่อ restore นะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับเพราะว่าเจ้า iPhone ของเราเนี่ยมันมีฟังก์ชันชื่อว่า Find My Phone เพื่อป้องกันการ restore เครื่องกรณีที่เครื่องเราถูกขโมยฮะแล้วคนอื่นแอบจะมาอะไรฮะ restore เครื่องเพื่อเอาไปใช้นะครับเราก็ไปเปิดฟังก์ชันนี้ไว้อยู่ใช่ไหมครับเราจะต้องปิดมันเพื่อให้สามารถ restore ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนครับเริ่มต้นให้เข้าไปที่ setting ครับจากนั้นก็เข้าไปที่ในส่วนของ ID ของเรานะแล้วก็เข้ามาที่ Find My Phone ครับพอกดไปที่ Find My Phone ให้กดเนี่ยฮะที่ on อยู่นะครับให้กด off ครับกด off เลยครับจากนั้นจะให้ใส่พาสเวิร์ดเพื่อยืนยันเป็นความเป็นเจ้าของเรานะครับเราก็ใส่ไปครับพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับพาสเวิร์ดนะครับให้กด turn off ครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถนำเจ้าสมาร์ทโฟนไปต่อกับคอมพิวเตอร์เรานะครับแล้วก็ restore ได้เลยครับเข้ามาต่อที่ขั้นตอนที่5ครับการ restore นะครับก็คือนำสมาร์ทโฟน iPhone ของเรานะครับมาเชื่อมต่อกับสายนะครับจากนั้นให้เปิด iTunes ครับพอเปิด iTunes ปุ๊บนะครับเครื่องก็จะทำการค้นหานะครับก็คือเจอ iPhone ของเราแล้วนะครับก็กดเข้าไปครับดับเบิลคลิกเหมือนเดิมเลยครับตอนที่เราแบ็กอัพนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับหัวข้อที่เราต้องกดก็คือหัวข้อ restore เครื่องครับตอนนี้ก็คือกดเข้าไป restore จากนั้นก็จะบอกเป็นชื่อในส่วนของสมาร์ทโฟนเรานะครับในตัวของการ restore นะครับแบ็กอัพล่าสุดคือวันที่เท่าไหร่นะครับอันนี้นะครับก็กด restore ได้ทันทีเราต้องใส่พาสเวิร์ดเพราะเราตั้งพาสเวิร์ดไว้นะครับแล้วก็ใส่พาสเวิร์ดไปครับพอเรากดพาสเวิร์ดไปเสร็จระบบก็จะทำการ restore backup เครื่องให้เราแล้วนะครับตอนนี้นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เครื่องกำลังทำการ restore นะครับอยู่ในโทรศัพท์ในมือผมเห็นไหมครับสมาร์ทโฟนก็จะขึ้นคำว่าตอนนี้ restore อยู่ก็คือมันทำการ restore process อยู่แล้วเราก็รอในส่วนของการ restore ให้เสร็จเรียบร้อยครับเราก็สามารถใช้เจ้าสมาร์ทโฟนของเราได้แล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับ5ขั้นตอนในการ backup และ restore iPhone ใน iTunes ต้องบอกว่า
เทคนิคนี้นะครับใครที่ใช้ iPhone นะครับหรือ iOS นะครับควรจะต้องรู้ไว้นะครับเพราะว่ากรณีที่เครื่องเรานะครับมีปัญหาเราก็สามารถ restore ได้อย่างเช่นเราลืมพาสเวิร์ดอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งนะครับที่เราควรต้องรู้ไว้ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Cat Fight IT ครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight IT ครับ